ทุกคนวันนี้นะคะ Art Lesson EP 5 เราจะมาพูดกันเรื่ององค์ประกอบศิลป์ในเพลงของ Red Velvet ค่ะ MV ตัวนี้เนี่ยเขามีการใช้สีที่จริงๆแล้วค่อนข้างจืดคือแบบเป็นขาวดำแล้วก็มิวโทนแล้วก็คอนทราสต์ต่ำแล้วนอกจากนั้นเนี่ย Camera Work ยังไม่ได้แบบหวาไม่ได้มีการแบบเหวี่ยงกล้องไปมาหรือว่าใช้ Special Effect 3D อลังการเหมือนแบบเพลงที่ผ่านๆมาของ Red Velvet แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยก็ยังคงแบบติดตามันรู้สึกว่ามันเชิญชวนมันมีอะไรซึ่งสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยก็คือการจัดองค์ประกอบที่ดีการเลือกใช้สีแล้วก็การใช้จังหวะตัดต่อที่ถูกต้องลงมาบนเส้นกริดของการออกแบบภาพเคลื่อนไหวเราจะขอเรียกสิ่งนี้ว่า invisible grid line กันแล้วกันนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดกันก่อนว่า grid line คืออะไรถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ยเส้นกริดมันคือเส้นสมมุติที่สร้างขึ้นมาเพื่อแบบว่าให้นักออกแบบสามารถวางองค์ประกอบต่างๆลงไปบนภาพได้อย่างง่ายดายกริดเนี่ยมักจะถูกใช้ในการช่วยออกแบบเลเยอร์โปสเตอร์ไม่ว่าจะงานออกแบบไหนก็สามารถใช้กริดได้ทั้งสิ้นโปสเตอร์พวกนี้เนี่ยเป็นโปสเตอร์ที่มีองค์ประกอบเป็นแค่ฟอนต์แล้วก็เส้นอะไรก็ไม่รู้ขยุกขยักใช่ไหมแต่ก็มีความน่าสนใจและดึงดูดสายตามากด้วยการจัดองค์ประกอบด้วยกริดซึ่งโปสเตอร์ทีเซอร์ของงานนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันแล้วที่สำคัญเนี่ยคือยังทำผิดกฎของการออกแบบโปสเตอร์ด้วยก็คือ 1. คุณไม่ควรจะใช้ฟอนต์ Family เกินกว่า 2-3 type 2. ก็คือคุณควรจะวาง align text ให้ตรงกันเพื่อให้มัน pleasing แต่ว่าโปสเตอร์ทั้ง3ตัวนี้เนี่ยแบบใช้ฟอนต์หลายแบบมากแล้วก็ตัว align ของ textแทบจะไม่ตรงกันเลยมีแบบยุบไปยุบมาแต่ว่าการที่เขาแบบว่าทำให้มันไม่เท่ากันเขาก็มีการคิดมาแล้วนะว่าแบบเขาจะยังคีปกระดูกของกริดเอาไว้อย่างสีเขียวเนี่ยเยริ L K M ตรงกันแล้วรูปก็อยู่ในระนาบเดียวกันด้วยสีชมพูมีแค่ L S M ที่ตรงกันแล้วไม่ได้เป็นฟอนต์เดียวกันด้วยแต่ว่าเพื่อไม่ให้ทุกอย่างดูหลุดไปหมดเขาก็เลยทำกรอบบางๆออกมาล้อมไว้ส่วนแดงเหมือนไม่ได้จัดอะไรแต่จริงๆเขาตั้งใจทำ composition เป็นแท่งสามเหลี่ยมเหมือนต้นคริสต์มาสแล้วก็ทำ negative space ที่ดี keep align text ตรงกลางชื่อเพลงมุมกล้องแล้วก็ลักษณะสีที่ใช้เนี่ยทำให้เรานึกไปถึงหนังเรื่องหนึ่งในปี 1960 ชื่อว่าเรื่อง Psycho ในปี 1960 เนี่ยมีหนังฆาตกรรมสยองขวัญเรื่องหนึ่งออนแอร์ขึ้นมาแล้วดังมากชื่อเรื่องว่าไซโคฉากที่เป็นฉากไอคอนิกของเรื่องนี้เนี่ยคือฉากนางเอกกำลังอาบน้ำแล้วในขณะนั้นก็มีนักฆ่าเข้ามาในห้องน้ำถ้าเป็นในยุคนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นจะโหดไม่เห็นจะอะไรแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวด้วยแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยฮอลลีวูดคอนเซอร์เวทีฟมากห้ามมีฉากฆ่าห้ามเห็นมีดห้ามเห็นเลือดห้ามเห็นโป๊ห้ามหลายอย่างมากนั้นเขาต้องเล่าฉากฆาตกรรมที่แบบว่ามีความโหดร้ายโดยที่ข้อห้ามยาวเป็นหางว่าวเลยแล้ววิธีการที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็คือเขาใช้วิธีการตัดหลบในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาห้ามถ่ายทั้งหมดแล้วก็ตัดต่อให้ภาพสลับไปมาแบบรุนแรงแทนเรารู้สึกว่าไอ้การหลักการออกแบบพวกนี้มันคล้ายๆสิ่งที่ MV ของ Red Velvet ชอบทำตอนใกล้ๆจบช่วงไคลแม็กซ์เนี่ย Camera Work ของ MV เนี้ยตัดสลับไปมาแรงมากแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็คือจริงๆแล้วมีฉากฆาตกรรมสยองขวัญเกิดขึ้นใน MV ของ Red Velvet เสมอแต่ว่าไม่เคยเล่าเรื่องโดยตรงๆเลยสำหรับคนทำหนังถ้าเกิดว่าใครสามารถทำหนังสยองขวัญได้คนนั้นคือแบบสุดยอดเขาจะแบบว่าสามารถทำหนังอื่นๆได้เก่งแบบเลยเพราะว่าหนังสยองขวัญเนี่ยเป็นที่สุดของการใช้ camera work แล้วเราจะต้องหลอกคนดูด้วยกล้องให้ได้แล้วถ้าทำให้คนดูกลัวได้ก็สามารถทำให้คนดูรู้สึกได้ทุกอย่าง MV นี้อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเด่นแล้วเราชอบแล้วเราอยากพูดถึงนะ honorable mention เลยคือการทำเยอะให้น้อยแล้วก็ทำน้อยให้เยอะสิ่งที่เราเห็นบ่อยใน MV ของวง K-pop เนี่ยก็คือ
การใช้สีและองค์ประกอบที่แบบมันเยอะแยะไปหมดอะแล้วเพลงก็มาจะเป็นเพลงแบบแดนซ์เพลงอะไรที่แบบเครื่องดนตรีก็เยอะทุกอย่างมันเยอะโหมเต็มไปหมดแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกอึดอัดอะแต่ว่าในงานนี้เขาสามารถทำอะไรที่มันเป็นซีนที่เยอะให้น้อยได้ เช่นซีนปั่นได้เนี่ยซึ่งองค์ประกอบในภาพนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะมีคนนั่งอยู่ตั้ง5 คนการที่เขาแบบว่าให้ถีบจากปั่นได้ด้านขวาทีหนึ่งแค่คนเดียวเราซ้ายทีหนึ่งแค่คนเดียวในจังหวะที่ไม่พร้อมกันด้วยมันทำให้สำหรับคนดูเรายังเทคอินว่าเข้าไปในห้องนี้มีคนถีบจากปั่นได้เครื่องปั่นได้ทำงานอยู่นะแต่เราไม่รู้สึกว่าแบบว่ามันละลายตาเยอะแยะไปหมดลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าซีนเนี่ยทุกคนถีบจากหมดโอ้โหมันจะแบบต่อมาการทำน้อยให้เยอะนะคะการทำน้อยให้เยอะของ MV นี้เนี่ยเป็นเรื่องของการจัด composition ล้วนๆเลยคืออย่างซีนนี้เนี่ยระยะโฟกัสเกือบจะเท่ากันชัดเจนแล้วก็ขนาดเกือบจะเท่ากันด้วยคือแทบจะแบนเลยเขาใช้น้ำหนักแสงเงาช่วยหลอกเดฟระยะหน้ารูปปั้นเนี่ยมีสีขาวทำให้ดูใหญ่แล้วก็กว้างสเปซตรงนี้เลยดูโล่งกว่าปกติเหมือนมันอยู่ใกล้กล้องมากระยะกลางเนี่ยเป็นระยะเดียวที่มีสีสันทำให้เด่นขึ้นมามากแถมอยู่กลางภาพพอดีระยะหลังทำเป็นแบ็กกราวด์แบบเหมือนน้ำวนทำให้เหมือนแบบภาพนี้มันวนลึกเข้าไปข้างหลังอีกไม่รู้จบทั้งที่จริงๆมันแบนมากเลยนะอีกซีนหนึ่งที่คล้ายกันแต่ว่าเหนือชั้นมากในการจัดองค์ประกอบเนี่ยก็คือซีนนี้ค่ะเป็นซีนที่จอยกำลังกระซิบเข้าซิลกิแล้วลำแสงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยขนานกับหลังของซิลกิพอดีทำให้เหมือนเรามองภาพเห็นระยะความลึกมองตามสายตาจอยไปที่ซิลกิแล้วโดนสั่งให้หยุดด้วยโมชั่นของหลังแล้วยังโดนทำให้หยุดซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยลำแสงการทำอย่างนี้เนี่ยทำให้ตาคนดูต้องโฟกัสว่าซิลกิกำลังทำอะไรรู้สึกยังไงจะทำอะไรต่อไปและซีนสุดท้ายที่บันชอบมากเป็นซีนง่ายๆเลยก็คือซีนนี้ค่ะตัดได้ใต้ที่โดนตัดเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเส้นนำสายตาแบบเส้นสปีดเลยก็คือตอนแรกเป็นเส้นตรงมาพอโดนตัดแล้วได้2ฝั่งสวิงออกจากกันเปิดคอมโพสิชันเข้าไปหาหน้านั่นแหละฉลาดง่ายสวยงามต่อมาอีกซีนหนึ่งเนี่ยซีนนี้ก็ใช้แค่กระจกสะท้อนภาพแต่ว่าใช้การสะท้อนแบบท้อนเรื่อยไปเรื่อยบวกกับเทคนิคถ่ายที่แบบให้เงาหันมาแบบแฮ่นี่ก็คือแบบซีนสยองขวัญคลาสสิกเลยซึ่งต้นทุนไม่แพงเลยเทียบกับแบบลองคิดดูการไปหาฮอลเวย์ยาวๆแล้วถ่ายเข้าไปอันนี้คือฉลาดเราได้เอฟเฟกต์กว่าเยอะแล้วก็ขอกลับไปเมนชั่นเรื่องซีนโทรศัพท์อีกรอบเราว่าซีนเนี้ยฉลาดทั้งเรื่องกริดทั้งเรื่องสีแล้วก็วอลเปเปอร์ป่าด้วยซึ่งสีของป่าเนี่ยแมทช์กับสีผมของซิลกี้ทำให้แบบหน้าระยะกลางแบนคล้ายๆภาพแรกก็คือสีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ระยะหลังเป็นวอลเปเปอร์ป่าลึกเข้าไปเมื่อเหมือนหลอกเราว่ามันมีสเปซยาวกว่านี้ทำให้รู้สึกว่าภาพนี้ไม่อึดอัดนั่นแหละค่ะนั่นก็เป็นความน่าสนใจขององค์ประกอบใน MV นี้นะคะก็เอพิโซดนี้ก็สั้นๆมาไวๆเพลงเพิ่งออนขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ Merry Christmas and Happy New Year นะคะวันนี้ปั่นก็ไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่